สวัสดีครับนะชุดนี้นะฮะจะเป็นชุดต่อโนกิลุ่มนะฮะชุดต่อโนกิลุ่มนะครับผมนะครับพร้อมชุดเสียงต่อนะฮะพร้อมชุดเสียงต่อลำโพง Memory Card นะฮะมาดูงานนะฮะเป็นงานนกยางนะฮะเป็นงานนกยางนะครับผมนะงอนแดงนะครับผมนะตัวนี้นะทนน้ำนะครับผมทนน้ำนะครับผมทนแดดด้วยนะครับทนน้ำทนแดดนะไม่ต้องห่วงนะโดนน้ำได้นะฮะตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นนกยางนะครับผมตัวใหม่ที่ร้านนะฮะตัวใหม่ที่ร้านนะฮะแล้วก็จะมีอีกเป็นบ่วงนะฮะบ่วงตัวนี้เป็นบ่วงแขวนนะครับผมบ่วงแขวนนะครับผมต่อด้วยสาย PE นะ N ต่อด้วยสาย PE นะดูงานใกล้ๆกันเลยนะครับหมุนได้นะฮะตัวนี้แบบหมุนได้นะฮะมีหลอดนะครับผมมีหลอดแบบหมุนได้นะครับผมนะฮะนะฮะพร้อมรังนะฮะแล้วก็ใน Memory Card เราจะใส่เสียงเข้าไปนะฮะเป็นเสียงนกต่อของนกลุ่มนะฮะเป็นเสียงนกต่อเขาเลยนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นลำโพงนะฮะเป็นลำโพงตัวใหญ่เหมือนกันนะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับชุดนี้นะฮะลูกค้าสามารถชำระเงินมี2วิธีการชำระเงินนะฮะแบบที่1ก็จะเป็นแบบโอนนะฮะแบบที่1จะเป็นแบบโอนแล้วก็แบบที่2ก็จะเป็นจ่ายปลายทางนะจ่ายหน้าบ้านได้นะฮะตัวนี้นะชุดนี้จ่ายหน้าบ้านได้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะฮะชำระเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับผมนะของไม่ต้องรอเราสต็อกมีไว้เยอะนะฮะของไม่ต้องรอนะฮะเรามีสต็อกมีไว้เยอะนะฮะประมาณ 3-4 วันของถึงบ้านแน่นอนนะลูกค้าสั่งวันนี้ส่งได้เลยนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมนะสมมุติว่าลูกค้าสั่งวันนี้เราจะส่งให้พรุ่งนี้เลยนะครับผมนะไม่ต้องรอหลายวันนะครับผมไม่ต้องรอหลายวันนะของเรามีสต็อกไว้เต็มนะฮะของเรามีสต็อกไว้เต็มนะครับผมนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ช่องเรานะกดไลค์คลิปเราด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะฮะลากันตรงนี้เลยนะครับผมลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ